สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่ในลุคของผู้คุมนะคะในซีรีส์ชื่อดังเรื่อง Squid Game นะคะชอบมากดูจบไปแล้วนะคะวันนี้มาอยู่ในช่วงของการ DIY นะคะหายไปเป็นปีเลยนะคะช่วง DIY คือไม่ได้ทำเลยนะคะ นี่วันนี้เราจะมาทำหน้ากากนะคะหน้ากากตัวนี้นั่นเองนี่นะคะเป็นหน้ากากผู้คุมนะคะในเรื่อง Squid Game นะคะที่ทำรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเพราะว่าชอบเป็นหัวหน้านะคะ wow. ชอบเป็นหัวหน้าแล้วก็ชอบตัวที่เป็นตัวหัวหน้าด้วยนะคะค่ะเดี๋ยววิธีทำจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะคะไปกัน